ดูดีนะวันนี้แปลกปกติพวกมาฟังธรรมวันเสาร์จะมักจะฟุ้งซ่านอันนี้ดูไม่ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็ใจมันหลงความปรุงแต่งทีแรกมันหลงอารมณ์สัมผัสอารมณ์แล้วใจมันก็ปรุงต่อค่อยๆภาวนานะเรียนรู้ความปรุงแต่งไปวันหนึ่งพ้นจากความปรุงแต่งก็พ้นจากความทุกข์มีงานศพนะจะมีบทอยู่บทหนึ่งนั้นสังขารทั้งหลายสงบจะได้เป็นสุขสังขารก็คือตัวความปรุงแต่งสงบได้พ้นจากสังขารเป็นวิสังขารนิพพานลงท้ายมีความสุขเป็นสุขสังขารทั้งหลายสงบจะได้เป็นสุขไม่ได้พูดกันเล่นๆหรอกสังขารคือความปรุงแต่งคือร่างกายจิตใจคือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นสังขารทั้งหมดบางทีก็แยกออกไปหลายมุมนะแยกเป็นขันธ์ห้าอายตนะหกอินทรีย์22อะไรอย่างนี้ที่จริงมันก็คือรูปกับนามตัวรูปตัวนามนี่แยกออกไปในมุมนั้นมุมนี้แยกได้หลายแบบตัวรูปนามนะตัวความปรุงแต่งเป็นของปรุงแต่งวิธีที่เราจะพ้นจากความปรุงแต่งไม่ใช่พาจิตหนีจากความปรุงแต่งเพราะตัวจิตที่พวกเรามีนะมันก็คือความปรุงแต่งคือวิญญาณขันธ์เป็นส่วนของความปรุงแต่งเหมือนกันนี่ทำไงความปรุงแต่งจะสงบได้จริงๆก็เรียนรู้ความปรุงแต่งไปวันใดเห็นความจริงแล้วความปรุงแต่งทั้งหลายคือตัวทุกข์จิตมันก็หายโง่มันก็หมดความยึดถือในความปรุงแต่งไม่เห็นทุกข์แล้วไม่เห็นทุกข์มันก็วางมันก็พ้นทุกข์และกระบวนการ ที่จิตมันจะดำเนินไปก็เป็นแบบนี้เรียนรู้ความปรุงแต่งไปรู้แจ้งเห็นจริงว่าความปรุงแต่งทั้งหลายก็คือตัวทุกข์จิตมันก็วางของมันเองที่เราวางความปรุงแต่งรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายไม่ได้เพราะเราไม่เห็นทุกข์เราคิดว่ามันดีเมื่อก่อนหลวงพ่อเมื่อปี25ปลายปีขึ้นไปกราบหลวงปู่เทศครั้งแรกที่หินมักเป้งไปกับน้องคนหนึ่งภาวนาเริ่มต้นมาด้วยกันเลยเขาก็ภาวนาเก่งนะภาวนาดีไล่หลังหลวงพ่อมาติดสุดท้ายชวนให้บวชไม่บวชยังไม่อยากบวชรู้สึกเป็นฆราวาสก็ภาวนาของเราของเขาต่อไปได้หลวงพ่อไม่เอาอยู่กับโลกไม่เห็นมีอะไรเลยหลอกกันไปวันๆนี่พอไปกราบหลวงปู่เทศด้วยกัน2 คนนะกับพวกป้าๆทั้งหลายคนตอนนั้นไม่รู้จักหรอกเขาก็ไปถามหลวงปู่เทศนะว่าหลวงปู่ครับผมอยากละกามนะแต่จิตยังอาลัยอาวรณ์อยู่หลวงปู่ก็อุทานนะอาลัยอาวรณ์มันก็ละไม่ได้สินะแล้วท่านก็ขยายความให้ต้องเห็นโทษของกามนะถึงจะละกามได้พอมาเล่าให้หลวงปู่ดูลฟังเขามาเล่าให้หลวงปู่ดูลฟังนะหลวงพ่อก็นั่งอยู่ด้วยบอกหลวงปู่เทศบอกว่าต้องเห็นโทษหลวงปู่ดูลก็บอกถูกแล้ว
แต่ที่จริงก็คือเห็นทุกข์นั่นแหละนะครูบาอาจารย์บางทีเรียกเห็นทุกข์เห็นโทษหลวงปู่ดูลท่านฟันเลยนะว่าต้องเห็นทุกข์อย่างเราจะละกามได้นะเราก็ต้องเห็นทุกข์การที่กามความติดอกติดใจความเพลิดเพลินพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสอะไรนะที่เรายังติดอกติดใจอยู่เพราะเราไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของมันถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษของมันถึงจะละกามได้ถ้าละกามได้อนาคานะเป็นพระอนาคาอย่างเป็นฆราวาสโอกาสที่จะเห็นโทษของกามเนี่ยแทบไม่มีเลยเพราะเวลาเกิดความต้องการดูรูปต้องการฟังเสียงต้องการดมกลิ่นต้องการลิ้มรสต้องการสัมผัสทางร่างกายมันตอบสนองนะตอบสนองอยากดูหนังก็ไปดูหนังอยากฟังเพลงก็ไปฟังเพลงอยากเสพเมถุนกามนะก็เสพเมถุนอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นโทษเมื่อไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษมันละไม่ได้อะเพราะฉะนั้นพระนะบวชเข้ามาเนี่ยท่านถึงบอกให้ถือพรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์คือไม่ตอบสนองพระจะมาเลือกอาหารอร่อยอะไรเงี้ยไม่ได้บิณฑบาตมาได้ยังไงก็ฉันอย่างนั้นแหละอยากได้เสื้อผ้านะจีวรสวยๆอะไรเงี้ยเลือกไม่ได้มียังไงก็ต้องใช้อย่างนั้นแหละที่อยู่อาศัยนะพอบังแดดบังฝนได้ก็ดีแล้วอยากอยู่ตึกอะไรเงี้ยอยู่ไม่มีโอกาสเลือกนะฆราวาสมันมีโอกาสอยากเสพกามก็ไม่ได้ห้ามนะคืนไปเสพกามเข้านะจับศึกเลยที่จริงไม่ต้องศึกนะพวกเราเข้าใจผิดเยอะเลยพระปาราชิกไม่ต้องศึกขาดจากความเป็นพระตั้งแต่ในขณะนั้นแล้วเพียงแต่ให้สารภาพว่าตอนนี้เป็นฆรหัสถ์แล้วละนั้นแค่สารภาพแต่ว่าไม่ได้ทำให้ขาดจากความเป็นพระนะขาดจากความเป็นพระตั้งแต่อาบัติแล้วงั้นเวลาพระแค่อยากกินอาหารบางอย่างที่คุ้นเคยมันก็ทุกข์แล้วนะมันไม่มีเคยเล่าให้พวกเราฟังนะเมื่อก่อนหลวงพ่อไปเจอพระองค์หนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าไปเจอที่หินหมักเป้งหรือถ้ำผาปล่องอะไรจำท่านไม่ได้แล้วท่านเป็นลูกคนรวยนะเป็นเศรษฐีอยู่ทางเชียงใหม่นี่มีศรัทธามาบวชแล้วท่านชอบข้าวเหนียวถั่วดำชอบมาบวชนะทีแรกก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะหลายวันเข้าอยากฉันข้าวเหนียวถั่วดำไปบิณฑบาตมันไม่เคยได้เลยแล้ววันหนึ่งไปเข้าแถวพระกรรมฐานนะบิณฑบาตเดินแถวไปเห็นมีโยมใส่ข้าวเหนียวถั่วดำมีหลายถุงพอมาถึงท่านหมดแล้วไม่ได้ก็เสียใจนะวันหนึ่งท่านได้รับข้าวเหนียวถั่วดำมาอันนี้ธรรมเนียมของพระกรรมฐานนะบิณฑบาตได้อาหารมานะมาเทรวมกันอย่างที่ทำที่วัดเนี้ยถึงเราไปบิณฑบาตได้ของพิเศษมานั่งเข้าแถวพระหัวแถวเขาก็หยิบก่อนปรากฏว่าถุงสุดท้ายนะมาหมดใกล้ๆท่านเองไม่ได้ฉันอยู่ดีบิณฑบาตมาได้ก็ยังไม่ได้ฉันท่านบอกวันนั้นนะเข้ากุฏินะร้องไห้เลยสงสารตัวเองว่าทำไมเราต้องลำบากขนาดนี้เนาะข้าวเหนียวถั่วดำบาทเดียวสมัยนั้น
ลูกเศรษฐีนะแต่บาทเดียวเนี่ยยังหากินไม่ได้เลยหาฉันไม่ได้เลยร้องไห้นะแต่เสร็จแล้วท่านก็ตั้งอกตั้งใจสู้นะภาวนาเนี่ยเล่าให้พวกเราฟังนะว่าจริงๆการสู้กับกามไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยอย่างฆราวาสนะตอบสนองกามไปเรื่อยๆมันไม่เห็นทุกข์เห็นโทษหรอกมันรู้สึกดีอยากกินได้กินอยากนอนได้นอนนะอยากเสพได้เสพอะไรเนี่ยรู้สึกสบายรู้สึกดีก็เลยเรียกกันสักเพราะอะไรนะว่ากามคุณพอมาบวชนะไม่เคยเห็นเลยนะกามคุณเห็นแต่กามโทษอยากกินไม่ได้กินอยากนอนไม่ได้นอนนะอยากอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เลยลำบากอยากมีจีวรสวยๆอะไรก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้ากำหนดกฎเกณฑ์ให้พระต้องปฏิบัติอย่างนี้นะเพื่อให้เห็นทุกข์เห็นโทษการประพฤติพรหมจรรย์ก็เลยช่วยให้ละกามได้ง่ายเพราะเห็นโทษของกามอันนี้สอนเผื่อพวกเราในวันหนึ่งข้างหน้านะเราภาวนาไปได้โสดาได้สกทาคาแล้วทำยังไงจะสูงกว่านั้นสูงกว่านั้นนะต้องเห็นทุกข์เห็นโทษของกามการเห็นทุกข์เห็นโทษของกามนั้นก็ดูเวลาจิตมันเกิดความต้องการในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสอะไรจะเห็นว่าจิตมันทุกข์นี่เห็นมุมหนึ่งนะสำหรับคนที่ดูจิตเราจะพ้นกามด้วยวิธีจิตเห็นว่าจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์เห็นในนี้แต่ถ้าคนภาวนาทางกายมาดูลงในกายนะเห็นกายไม่ใช่ของดีของวิเศษกายนี้มีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเป็นแค่วัตถุธาตุไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของอะไรนะครับไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นแค่วัตถุสิ่งของอันหนึ่งเท่านั้นเองเป็นอย่างนั้นจิตมันก็จะหมดความยึดถือในร่างกายงั้นเวลาเดินการปฏิบัตินะมันมีหลายทางนะแต่ทุกทางนะจะเริ่มมาทางกายหรือทางจิตอะไรนะก็ไปสู่เป้าหมายอันเดียวกันคือพ้นจากความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงยกตัวอย่างเรื่องกามให้ดูนะเพราะว่าสูงกว่านั้นเป็นเรื่องการปฏิบัติทางจิตล้วนๆนะสูงกว่าขั้นพระอนาคาไปเรื่องของจิตหมดแล้วตอนนั้นจะเดินเบื้องต้นมาจากสายไหนนะลงท้ายก็มาที่จิตหมดละนี่แต่ตอนที่เริ่มต้นไปเนี่ยจนถึงพระอนาคามีมันเดินได้สองทางสมัยก่อนครูบาอาจารย์ก็สอนกันเรื่องกายนะมีแต่คำสอนเรื่องกายเต็มไปหมดเลยทุกสำนักก็กายทั้งนั้นนะดูลงไปเรื่อยๆเห็นกายนั้นเป็นทุกข์เป็นโทษเห็นกายมันเป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีบางสำนักนะก็ปฏิบัติแบบเข้มงวดดุดันนะอย่างสายท่านโกเอนกาเขาก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีรู้สึกจะเป็นพม่าใช่ไหมท่านอาจารย์เขาทำอานาปานสติก่อนเอาจิตทรงสมาธินะได้ฌานแล้วเนี่ยมาดูเวทนาเวทนาที่เลือกดูคือเวทนาทางกายเช่นนั่งนิ่งๆทีหนึ่งตลอดรุ่งเลยอะไรเงี้ยนะทรมานให้หนักๆแต่นี้ไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐานุโยคนะอัตตกิลมัฏฐานุโยคมันทรมานแล้วคิดว่าจะดีทำด้วยความอยากดีแต่นี่ไม่ใช่นี่ต้องการเห็นทุกข์ต้องการเห็นความจริงไม่ใช่ต้องการอยากดีถ้ายอมทนทุกข์ทรมานนั่งสมาธิมากเดินจงกรมมากเพราะอยากจะดีอันนั้นอัตตกิลมัฏฐานุโยค
ทำตัวเองลำบากโดยไร้ประโยชน์เพราะไม่มีทิศทางที่ถูกต้องไม่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นไม่มีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องแต่ถ้าเขาดูเวทนาของกายนะเพื่อให้เห็นความจริงของมันว่ามันไม่ดีเลยนะกายเนี่ยมีแต่ทุกข์มีแต่โทษนั่นเห็นความจริงของมันต้องการเห็นความจริงนะส่วนเห็นความจริงแล้วจิตจะวางอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตนะนั้นจะแตกต่างกันนะระหว่างนั่งสมาธินานๆเดินจงกรมทั้งคืนเสร็จแล้วก็ภูมิใจว่ากูเก่งกูดีกูเหนือคนอื่นอันนั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์เนี่ยเขาดูก็เห็นทุกข์เห็นโทษนะกายนี้ไม่มีอะไรดีเลยมีแต่ทุกข์สายวัดป่าท่านก็พุทโธพิจารณากายนะบางทีก็อดนอนผ่อนอาหารอดข้าวกันทีหนึ่งนานๆหลายๆวันแต่อดข้าวนะมันทรมานอยู่3-4 วันนะหลังจากนั้นมันจะเฉยๆมันจะไม่หิวแล้วอยู่ไปเรื่อยๆบางทีครูบาอาจารย์ต้องเตือนให้ฉันข้าวบ้างเดี๋ยวตายบางองค์ชอบนอนก็ไม่นอนนั่งมันอย่างนั้นแหละทรมานอะไรเงี้ยถ้าทรมานแล้วคิดว่ากูเก่งกูดีอันนั้นเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคถ้าอดนอนผ่อนอาหารอะไรเนี่ยนะก็ดูให้เห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์เป็นตัวโทษไม่ได้หวังผลอย่างอื่นหรอกนะดูความจริงของมันไปเรื่อยกิเลสความหลงผิดว่าร่างกายเป็นของดีของวิเศษเรื่องกิเลสหลอกเอาทั้งนั้นแหละถ้าเรามีสติมีปัญญาซักฟอกลงไปนะเรียนรู้ลงในร่างกายไปเรื่อยๆนะกิเลสมันทนสติปัญญาเราไม่ได้ไม่ใช่เห็นความจริงอย่างพวกเราเวลาทำสมาธินั่งไปนะหรือเดินจงกรมนะดูสิร่างกายมันตัวสุขหรือมันตัวทุกข์ดูแค่นี้ก็ยังได้นะนั่งอยู่อย่างเงี้ยร่างกายมันตัวสุขหรือตัวทุกข์สังเกตไปเรื่อยดูไปเรื่อยด้วยใจที่เป็นกลางทำไมต้องเป็นกลางต้องดูแบบคนวงนอกดูแบบไม่มีส่วนได้เสียเนี่ยร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์ดูไปเวลาเดินก็ดูไปร่างกายที่เดินเนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์เวลานอนดูลงไปที่นอนอยู่เนี่ยร่างกายมันสุขหรือมันทุกข์ทำไมมันต้องนอนเพราะร่างกายมันเมื่อยมันเหนื่อยนะมันง่วงถ้านอนเพราะขี้เกียจเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นเพราะกิเลสแต่ถ้าร่างกายมันอิดโรยมันต้องการนอนเนี่ยเรานอนเพื่อแก้ทุกข์ไม่ใช่นอนเพื่อหาความสุขเนี่ยนักปฏิบัตินะไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาความสุขนะแต่ปฏิบัติเพื่อจะเห็นทุกข์แต่ท่านก็ไม่ได้ให้ทุกข์เกินไปนะทุกข์เกินไปจิตใจก็ระสำระสายท่านก็ให้ทุกข์พอดีบางทีทุกข์ทางกายเกิดขึ้นเยอะๆท่านก็ให้บำบัดเหมือนกันหิวข้าวเยอะๆท่านก็ให้ฉันข้าวให้กินข้าวร้อนมากก็ไปอาบน้ำได้อยู่ในที่ร่มนะท่านไม่ได้เข้มงวดให้ทรมานให้มันตายไปเลยบางลัทธิมีมาก่อนพุทธกาลนะทรมานไปเรื่อยๆแบบตายก็ตายแล้วคิดว่านี่คือวิธีที่ไม่ยึดถือกายมันยังยึดถือนะแต่ว่ามันไม่รู้วิธีที่จะปล่อยวางแล้วคิดว่าทรมานมันมากๆทรมานได้ที่แล้วจะไม่ยึดถือมันก็ยึดถือแหละถ้าไม่ยึดถือไปทรมานมันทำไมเนี่ยเราก็ดูนะตรงไปร่างกายเนี้ยที่นั่งอยู่เนี่ยมันสุขหรือมันทุกข์นั่งทีแรกสุขใช่ไหมนั่งไปเรื่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวความจริงมันก็ประกาศออกมาให้เราเห็นเองนะนั่งนานๆก็ทุกข์เดินนานๆก็ทุกข์ยืนนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์นอนก็นอนพลิกซ้ายพลิกขวาไปนะเวลาหิวก็ทุกข์เวลากระหายน้ำก็ทุกข์ปวดอือก็ทุกข์ปวดฉี่ก็ทุกข์นะดูลงไปเรื่อยๆเวลาเจ็บไข้ก็ทุกข์ร่างกายไม่ได้ทุกข์เฉพาะตอนเจ็บป่วยนะทุกข์อยู่สม่ำเสมอทุกข์อยู่ทั้งวันแหละนี่เราไม่เคยเห็นเพราะเวลาความทุกข์ทางร่างกายเกิดนะเรารีบบำบัดทันทีเลยนั่งนานเราเมื่อยเราก็ลุกขึ้นเดินอย่างเงี้ยนะลุกขึ้นยืน
เดินช้อปปิ้งนานเมื่อยขาก็หาที่นั่งอะไรเงี้ยเวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะเรารีบบำบัดโดยไม่ทันจะเห็นทุกข์ถ้าสูงขึ้นมานะระดับว่ามีกามเกิดขึ้นแล้วก็รีบบำบัดไม่เห็นทุกข์ของกามไม่เห็นโทษของกามเวลาภาวนานะเวลามันทุกข์ขึ้นมาแล้วจิตมันอยากเปลี่ยนอารมณ์ให้รู้ซะก่อนนะรู้ซะก่อนอย่างเราดูหนังเรื่องนี้หรือฟังเพลงนี้ฟังไปทีแรกชอบแต่มาเบื่ออยากไปฟังเพลงอื่นแล้วนะก่อนจะไปฟังเพลงอื่นให้รู้ทันซะหน่อยหนึ่งนะว่าเบื่อไอ้ตัวนี้แล้วอยากได้อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยรู้ซะหน่อยหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่รู้เลยนั่งอยู่เมื่อยจะลุกขึ้นขยับตัวอะไรเนี่ยก็มองลงไปให้เห็นก่อนมันทุกข์นะเราค่อยขยับนะแต่ไม่ต้องบรรยายนะไม่ต้องบรรยายบางที่ก็สอนมากไปหน่อยฟุ้งซ่านนั่งอยู่พอมันทุกข์นะก็พอรู้ว่ามันทุกข์นะแทนที่จะรู้เฉยๆว่ากายกับทุกข์ทางกายกับเวทนาทางกายมันคนละอันจิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยแทนที่จะแยกธาตุแยกขันธ์นะพอร่างกายมันทุกข์ก็คิดต่อเลยร่างกายเป็นทุกข์หนอนะร่างกายเป็นทุกข์อยากขยับนะเนี่ยต้องบรรยายเป็นช็อตไปนะอยากขยับแล้วอะไรโอ้ยขณะนั้นฟุ้งซ่านทั้งนั้นแหละจิตหลงอยู่ในโลกของความคิดแล้วนะไม่ได้เห็นสภาวะจริงแล้วมาเอาความคิดเข้าไปเจือปนแล้วเพราะเรานั่งอยู่นะมันเมื่อยรู้ว่าเมื่อยมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่กายใจอยากขยับแล้วความอยากขยับของกายเนี่ยเป็นความปรุงแต่งทางจิตใจแล้วให้รู้ทันแล้วจะขยับหรือไม่ขยับก็ดูมีเหตุผลก็ขยับไม่มีก็ไม่ขยับสมควรขยับก็ขยับสมควรยังไม่ขยับก็ไม่ขยับอยากกินก็ไม่ใช่รีบคว้าใส่ปากนะอยากกินก็ดูลงไปหน่อยนึงใครมันอยากใจมันอยากนะดูลงไปให้รู้ทันใจมันอยากนะดูไปก่อนหายอยากแล้วค่อยกินก็ได้ไม่มีใครมาแย่งหรอกเข้าแถวตักอาหารเนี้ยใจมันอยากรู้ว่าอยากนะเห็นถาดนะของชอบของเราคนอยู่ข้างหน้าเรามันจะตักไม่ตักอะไรนะเนี่ยเห็นใจที่กระสับกระส่ายนะตักมาได้แล้วกินคำแรกรู้สึกยังไงกินคำที่สองรู้สึกยังไงกินหลายๆคำแล้วรู้สึกไงความรู้สึกเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยเราสามารถรวมการปฏิบัติเข้ากับชีวิตจริงๆได้แค่จะขยับร่างกายหรือจะกินข้าวใช่ไหมเราก็อ่านกายอ่านใจของตัวเองไปเรื่อยๆหลวงพ่อปฏิบัติมาแบบนี้นะไม่มีฟลุกไม่มีบังเอิญทุกอย่างอยู่ในใต้คำว่ากฎแห่งกรรมทั้งสิ้นงั้นเราเวลาร่างกายเคลื่อนไหวนะรู้สึกไว้รู้สึกเวทนาเกิดขึ้นในกายรู้สึกพอเวทนาเกิดขึ้นในกายความฟุ้งซ่านความปรุงแต่งคือสังขารเกิดขึ้นในใจรู้สึกพอสังขารเกิดขึ้นแล้วจิตใจตกอยู่ใต้อำนาจสังขารหรือเปล่ารู้สึกรู้ไปค่อยๆสังเกตเอานะไม่ได้ยากเกินไปหรอกเบื้องต้นรู้สึกตัวไว้นั่งอยู่รู้สึกร่างกายมันนั่งถ้าละเอียดขึ้นหายใจอยู่รู้สึกร่างกายมันหายใจเคลื่อนไหวหยุดนิ่งรู้สึกเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวร่างกายมันหยุดนิ่งเห็นความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายรู้สึกนะความสุขความทุกข์ที่เกิดในร่างกายไม่ใช่ร่างกายเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปพอเกิดความสุขความทุกข์ในร่างกายนะ
ก็เกิดความปรุงแต่งของใจนะเกิดสังขารชอบอันนี้เกลียดอันนี้อยากได้อันนี้อยากพ้นจากอันนี้นะพวกนี้ตระกูลอยู่ในขันธ์นะสังขารขันธ์ทั้งหมดนะเรียนรู้ลงไปดูไปอีกนะสังขารขันธ์ก็ถูกรู้ถูกดูสังขารขันธ์อย่างความโกรธเนี้ยไม่ใช่จิตอีกแล้วนะจิตเป็นคนไปรู้ไปดูจิตเป็นอีกขันธ์หนึ่งเป็นวิญญาณขันธ์นะเนี่ยเริ่มดูไปตั้งแต่กายก็ได้นะแต่หลวงพ่อไม่ได้เริ่มจากกายหลวงปู่ดูลตัดเส้นทางปฏิบัติของหลวงพ่อเข้าที่จิตเลยถ้าเข้าที่กายนะเราก็ดูกายก็อันหนึ่งนะเวทนาทางกายก็อันหนึ่งพอเวทนาทางกายเกิดนะมันหมายรู้ว่าโอ้ยร่างกายเรานะร่างกายนี้มันตัวเราของเราเนี่ยมันหมายรู้ผิดอ่ะนะมันก็เกิดความรักใคร่หวงแหนนี่เป็นสังขารนะนั่งนานมันทุกข์นะเดี๋ยวเป็นอัมพาตไปเนี่ยสังขารมันเริ่มปรุงแล้วเริ่มสอนแล้วเปลี่ยนอิริยาบถซะเถอะนะถ้าภาวนานะก็จะเห็นร่างกายก็อันหนึ่งนะความปวดเมื่อยหรือความสุขในร่างกายก็อันหนึ่งการที่จิตไปหมายรู้ร่างกายนี้เป็นตัวเราของเรานะอะไรเงี้ยเป็นการหมายรู้ผิดนะเป็นสัญญาที่ผิดพอนี้มันคือตัวเรานะเพราะตัวเรากำลังเจ็บนะจิตใจก็ทุรนทุรายความทุรนทุรายเป็นสังขารขันธ์มองลงไปอีกความทุรนทุรายก็เป็นของถูกรู้ไม่ใช่จิตเนี่ยเรากระจายขันธ์ห้าออกมาได้หมดเลยนะพอเข้ามาถึงจิตเราก็จะเห็นนะทุกสิ่งที่จิตไปรู้เข้าล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดูอย่างนี้ก็ได้นะลีลาอาการที่เจริญปัญญาแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกอันนี้หลวงพ่อพูดแบบเต็มสูตรเลยกระจายขันธ์ห้าเต็มเลยในตอนที่หลวงพ่อภาวนาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะหลวงปู่ดูลสอนให้ตัดเข้ามาที่จิตเลยหลวงพ่อก็เลยไม่ได้ไปดูเวทนาทางกายนะมันพาสก้าวกระโดดมาเห็นเวทนาทางใจเลยเห็นนะจิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เฉยพอจิตสุขนะมันรู้สึกว่าจิตเนี้ยเป็นตัวเราก็เป็นเราสุขขึ้นมานะมันก็อยากให้ความสุขนั้นอยู่นานๆพอความสุขหายไปก็เสียดายอยากให้ความสุขกลับมานะตรงนี้เป็นอาการปรุงของสังขารขันธ์นะพอภาวนาไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าเห็นนะไม่เวทนาก็ไม่ใช่จิตนะสัญญาที่ไปหมายรู้มันก็หมายรู้เอามั่วๆเอาเองนะมันก็ไม่ใช่จิตหรอกตัวสังขารตัวชอบตัวไม่ชอบตัวดีตัวชั่วทั้งหลายก็เป็นของถูกรู้ไม่ใช่จิตหรอกนะในส่วนมันก็พาสเข้ามาตัดเข้ามาถึงตัวจิตเลยใช้เวลานิดเดียวทำไมทำตรงนี้ได้สมาธิหลวงพ่อดีนะเพราะสมาธิเรามีกำลังพอนะสมาธิสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาพอสัมมาสมาธิดีนะจิตมันตั้งมั่นเด่นดวงอยู่เป็นปกติตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ไม่ได้หลงไว้ทั้งวันเลยไม่เป็นหรอกเผลอก็เผลอแวบหนึ่งเดี๋ยวก็รู้สึกแล้วเพราะฉะนั้นจิตมันมีกำลังนะหลวงพ่อก็ดูความเปลี่ยนแปลงของจิตไปเลยแล้วก็จะเห็นนะความสุขทุกข์การหมายรู้ต่างๆหมายรู้ผิดอะไรเงี้ยพอเราดูความจริงเข้าไปเรื่อยๆนะต่อไปมันก็หมายรู้ถูกอย่างที่แรกเรารู้สึกว่าเวลามีความสุขทางใจเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าเราสุขนะพอภาวนาดีๆเราเห็นความสุขกับจิตมันโคล่านเนี่ยนะมันไม่ใช่เราสุขแล้วนะจิตเป็นแค่คนรู้ไม่เห็นมันสุขตรงไหนเลยนั่นความสุขอะไรนะเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตหรอกนะเนี่ยปัญญามันค่อยรู้ทันนะพอรู้ทันอย่างนี้มันก็เห็นนะสุขกับทุกข์นั้นเสมอกันดีกับชั่วเสมอกันนี่สายดูจิตนะสายดูกายบอกกันแล้วสายดูจิตนะ
ตรงที่จะผ่านพระอนาคานะมันเห็นนะจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์นะพอภาวนาไปเรื่อยดูอยู่ที่จิตสายกายก็เหมือนกันนะตอนสุดท้ายมันก็เข้ามาที่จิตนี่แหละก็จะเห็นนะจิตมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราเป็นอนัตตาอันนี้เห็นตั้งแต่ขั้นต้นแล้วแต่ตอนที่จะแตกหักเนี่ยมันเห็นว่าจิตคือตัวทุกข์นะแต่ว่าทุกข์ในมุมไหนบางท่านเห็นว่ามันทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงมันมีแล้วมันก็ไม่มีนะบางท่านเห็นว่ามันทุกข์นะเพราะมันถูกบีบคั้นคนที่จะเห็นทุกข์ว่าเป็นความบีบคั้นตัวนี้นะส่วนใหญ่ต้องเป็นผู้ทรงฌานผู้ทรงฌานนะจิตมันจะมีความสุขนะสุขอยู่ได้เป็นปีนะสุขอยู่ได้นานๆแล้วถ้าเจริญวิปัสสนาเรื่อยนะดูความจริงของมันเรื่อยๆแยกสุขกับจิตออกไปแยกความยินดีพอใจกับจิตออกไปเรื่อยค่อยดูไปนะจะเห็นนะตัวจิตเองไม่มีอะไรที่ว่ามันเป็นตัวสุขเลยตัวจิตนั่นแหละตัวทุกข์คนที่เห็นตรงนี้นั้นก็ผ่านการเห็นขันธ์ห้าตัวอื่นมาแล้วเคยเห็นกายเป็นทุกข์มาแล้วเคยเห็นเวทนาเป็นทุกข์มาแล้วเห็นสังขารเห็นสัญญาเป็นทุกข์มาแล้วเห็นสังขารเป็นทุกข์มาแล้วตอนนี้เห็นจิตเป็นทุกข์แล้วพบว่าทุกข์ที่เคยผ่านมาเนี่ยเล็กน้อยมากเลยนะตรงที่เห็นว่าตัวจิตเป็นทุกข์เนี่ยมันทุกข์จนไม่มีอะไรเหมือนเลยนะอย่างทางร่างกายบอกทุกข์มากๆแล้วสมัยโบราณนะทุกข์ที่สุดเลยของร่างกายคือทุกข์ตอนออกลูกเดี๋ยวนี้ไม่ทุกข์นะบางทีหลับไปตื่นขึ้นมาลูกออกไปแล้วถ้าสมัยโบราณนะความทุกข์ที่สุดทางกายนะคือทุกข์จากการมีลูกออกลูกอ่ะนะแต่พอเราภาวนานะจิตสงบสบายมันมีสุขแล้ววันหนึ่งสติปัญญาแก่รอบเนี่ยมันเห็นนี่ตัวจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์มันบอกไม่ถูกนะมันทุกข์ขนาดไหนทุกข์เหมือนภูเขาลูกใหญ่ๆนะบดขยี้ลงมาไม่ได้ทับนะแต่บดนะมันทุกข์ขนาดนั้นนะเหมือนจิตจะระเบิดเลยเนี่ยจะรู้นะไม่มีอะไรพอจิตมันเห็นทุกข์เห็นโทษมันก็วางมันเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีหรอกเป็นของไม่เที่ยงเป็นของที่มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลามีแค่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยไม่ใช่ของดีหรอกนะจิตมันวางนะเนี่ยจิตมันวางเพราะมันเห็นทุกข์เห็นโทษวางกายเพราะเห็นทุกข์เห็นโทษของกายดูกามนะเห็นทุกข์เห็นโทษของกามก็วางกามมีกามขึ้นมาได้ก็เพราะยึดกายนะมีกามก็เพราะยึดกายถ้าไม่ยึดกายกามราคะอันนี้ก็ไม่เกิดนี่ค่อยภาวนานะทำไปเรื่อยๆเห็นเมื่อไรเห็นทุกข์กันนะมันก็จะวางทุกข์ถ้าเห็นว่ากามนำความทุกข์มาให้มันก็วางกามเห็นกายคือตัวทุกข์มันก็วางกามวางกายนะวางกามมันก็วางกายนั่นแหละแล้วสุดท้ายมันก็เข้ามาที่จิตนะวางจิตได้ก็ที่สุดของการปฏิบัติไม่อยู่ตรงนั้นแหละแต่วางจิตได้ก็คือเห็นจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์งั้นเห็นไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมหรอกงั้นที่น้องหลวงพ่อไปถามเป็นคล้ายๆน้องร่วมสาบานเงี้ยแบบกวนอูเตียวหุยอะไรเงี้ยสาบานเป็นพี่น้องกันในทางธรรมะเป็นกัลยาณมิตรออกแสวงหาธรรมะออกแสวงหาครูบาอาจารย์ด้วยกันการที่เขาไปถามหลวงปู่เทศนะว่าเขาอยากละกามแต่ยังอะไรอาวรณ์อยู่เนี่ยจะทำยังไงท่านบอกละไม่ได้ถ้าอะไรอาวรณ์อยู่ละไม่ได้ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษนะถึงจะละได้การเห็นทุกข์เห็นโทษเราปล่อยวางได้ไม่เฉพาะกามหรอกนะไม่ว่าอะไรก็ตามเถอะถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษของการที่เราเข้าไปยึดไปถือสิ่งนั้นแล้วมันวางมันถึงจะวางเพราะงั้นถ้าเห็นทุกข์
พอรู้ทุกข์แจ่มแจ้งเห็นไหมความอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราเห็นทุกข์แล้วไม่เกิดขึ้นอย่างเราเห็นว่ากายเป็นทุกข์อย่างแท้จริงนะความอยากให้กายเป็นสุขไม่เกิดขึ้นความอยากให้กายไม่ทุกข์ไม่เกิดขึ้นมันรู้ว่าไร้เดียงสาอยากให้กายมีความสุขมันมีไปได้ยังไงเพราะมันคือตัวทุกข์เนี่ยดูไปเรื่อยนะอยากให้กายไม่ทุกข์นะอันนี้ก็ไร้เดียงสาอยากให้กายสุขก็ไร้เดียงสาอยากให้กายไม่ทุกข์ก็ไร้เดียงสาเพราะจริงๆมันคือตัวทุกข์เห็นไหมว่าถ้าเราเห็นตัวทุกข์ทีเดียวนะมันตอบโจทย์หมดแล้วรู้ทุกข์เมื่อไหร่ก็ละสมุทัยเมื่อนั้นนะรู้ทุกข์ของกายก็ละสมุทัยที่เกี่ยวเนื่องกับกายนะก็เรื่องของกามกับปฏิฆะนั่นแหละนะเวลาเรารู้สึกรักกายก็คือรักตาหูจมูกและกายคิดว่ามันนำความสุขมาให้เพราะมันได้สัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ดีนะนี่พอสติปัญญาแก่กล้าขึ้นมันมีตามันก็ไม่ได้เห็นแต่ของดีนะทีก็เห็นของไม่ดีมีหูบางทีก็ได้ยินแต่ของไม่ดีนะของดีไม่ค่อยจะได้ยินอะไรเงี้ยนะมีจมูกบางทีก็ไม่ได้กลิ่นที่ดีนะได้กลิ่นแต่ของเหม็นอะไรเงี้ยบางคนมีบุญนะคนหนึ่งเขาเหม็นนะไม่ได้กลิ่นเลยนะเนี่ยเป็นเรื่องของบุญมีตัวอย่างคุณแม่เนี่ยเมื่อก่อนปลูกต้นไม้ไว้ต้นหนึ่งนะชื่อต้นจำปาเทศมีบทกวีบอกจำปาเทศวิเศษกลิ่นโหฟังแล้วเพราะมากเลยแหมกลิ่นมันต้องวิเศษมากเลยนะก็มาปลูกไว้ข้างกุฏิพอมันออกดอกนะกลิ่นเหมือนอะไรเหมือนเอืออ๋อวิเศษกลิ่นนี่หมายถึงกลิ่นพิเศษที่หมาชอบนะตีความผิดนะจำปาเทศวิเศษกลิ่นเหม็นไปไกลเลยนะคนอื่นเหม็นนะคุณแม่ไม่เคยได้กลิ่นเลยแต่ถ้าหอมๆแล้วได้กลิ่นนะอันนี้อยู่ที่วิบากเห็นไหมมีวิบากอกุศลวิบากให้ผลนะก็ได้กลิ่นไม่ดีได้รูปได้เห็นรูปไม่ดีเสียงไม่ดีรสไม่ดีถ้ามีกุศลวิบากให้ผลมันก็เห็นรูปที่ดีได้ยินเสียงที่ดีได้กลิ่นที่ดีได้รสที่ดีรสที่ดีกินอะไรก็อร่อยหมดเลยใครเป็นบ้างกินอะไรก็อร่อยกินได้ทุกอย่างนะบางคนอุ้ยนี่ก็กินไม่ได้นี่ก็กินไม่ได้นะชีวิตลำเค็ญเหลือเกินใช่ไหมอกุศลเยอะเพราะฉะนั้นเราเฝ้าเรียนรู้ลงไปนะเราจะรู้เลยว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นของคู่กันอายตนะภายในอายตนะภายนอกในฝ่ายรูปธรรมล้วนแต่ตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ของดีของวิเศษถ้ารู้อย่างนี้ถึงจะวางถ้าปฏิบัติทางจิตนั้นก็จะเห็นนะจิตมีความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสจิตเนี่ยจะทุกข์จิตสิ้นความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสจิตก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าใครพูดธรรมะให้เราฟังนะบอกเนี่ยเขาเห็นแล้วจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์ฟังปุ๊บรู้เลยนะว่าภูมิจิตภูมิธรรมระดับไหนพวกเราฟังรู้ไหมจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์ก็ยังเห็นว่าจิตมีสองชนิดนะจิตที่ทุกข์กับจิตที่ไม่ทุกข์อันนี้เรียกว่ายังไม่รู้ทุกข์นะถ้ารู้ทุกข์ก็คือจิตเนี่ยมีแต่ทุกข์เพียงแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเหมือนกับกายมีแต่ทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้นเองนะอันนั้นถึงจะเรียกว่ารู้ทุกข์ถ้ารู้ทุกข์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันก็วางนะมันก็วางของมันเองเห็นทุกข์เห็นโทษแล้วมันก็วางไม่ต้องไปสั่งจิตให้วางนะพวกเราก็ชอบพูดไพร่ๆพูดจะเรียกไพร่ๆก็ไม่เชิงนะบางทีก็พูดด้วยความหวังดีแต่ว่าไม่ค่อยฉลาดนะอย่างเจอคนอกหักนะก็ไปบอกเขาไปปลอบเขาไปปลอบเพราะรู้สึก
กรุณานะอยากให้เขาพ้นทุกข์ไปปลอบเขาปล่อยวางซะเถอะอะไรนะพูดง่ายแล้วใครมันปล่อยได้ถ้าบอกปล่อยวางซะเถอะแล้ววางได้ปุ๊บนะบรรลุพระอรหันต์เลยพอวางได้มันวางไม่ได้เพราะอะไรมันไม่เห็นทุกข์เห็นโทษอย่างอกหักแล้วใจเศร้าหมองทุกข์ทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับทำไมมันเป็นอยู่นานเพราะมันคิดถึงอาตีตารมณ์อดีตอารมณ์ในอดีตนะคิดถึงความรักความสุขความอะไรในอดีตที่ผ่านมาแต่ถ้ามันเห็นว่าทุกข์เฮ้ยนี่เรากำลังจมอยู่ในกองทุกข์นะจิตมันดีดตัวออกเองเลยนะเพราะงั้นเห็นทุกข์เมื่อไหร่จิตวางเมื่อนั้นแหละนะไม่ว่าเรื่องอะไรกระทั่งเรื่องอกหักนะเห็นอกหักนี่มันทุกข์นี่หว่าจิตมันก็เลิกไม่ทุกข์ละนะจิตเที่ยวหิวในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสคือหิวในกามคุณอารมณ์เห็นเลยจิตหิวที่ไรก็ทุกทุกทีมันก็เลิกหิวหิวทำไมให้ทุกข์นะถ้าเห็นความจริงนะไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งมันจะทวนกระแสเข้ามาถึงจิตเองจิตนั่นแหละตัวทุกข์ไม่มีตัวดีตัววิเศษอะไรหรอกแต่เดิมเราคิดว่าจิตมีสองทางเลือกดีกับชั่วสุขกับทุกข์จิตมีสุขมีทุกข์เรามีสองทางเลือกเราก็เที่ยวแสวงหาว่าทำยังไงจิตจะมีความสุขวิธีแสวงหาของคนทั่วไปก็คือหากามคุณอารมณ์ที่น่าเพลิดเพลินพอใจนะเนี่ยอย่างนี้มีความสุขผู้มีสติปัญญามากขึ้นก็รู้ว่าการแสวงหาอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกนั้นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่เร่าร้อนกระเพื่อมหวั่นไหวต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นสิ่งอื่นตลอดก็เลยมาพัฒนามาหาความสุขทางจิตใจทำฌานสมาบัติทั้งหลายนะมีความสุขจนถึงพระอนาคานะขึ้นไปอยู่พรหมโลกแล้วก็ยังมีรู้สึกจิตนะมีความสุขนะมันก็เลยปล่อยวางไม่ได้จนบันไดเห็นนะจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์เมื่อจิตเป็นตัวทุกข์ตัวเดียวนะไม่ว่าจิตจะอยู่ในกามจรภูมิอย่างพวกเราเนี้ยอยู่ในโลกธรรมดาที่บริโภคกามหรือจิตอยู่ในรูปภูมิอยู่ในอรูปภูมิเป็นอรูปพรหมอะไรเงี้ยมันยังมีจิตก็ยังมีทุกข์อยู่เมื่อหมดความยึดถือจิตมันไม่มีที่ไปเกิดอีกแล้วนะมันไม่มีที่ให้เกิดอีกแล้วเพราะเกิดทีไรก็มีทุกข์ทุกทีเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะความเกิดขึ้นครั้งใดก็เป็นทุกข์ทุกทีแหละมีทุกข์ร่ำไปอย่างเงี้ยภาษาโบราณถ้าเห็นทุกข์มันก็วางนะเห็นทุกข์ของกายก็วางกายเห็นทุกข์ของจิตก็วางจิตนี่คือเส้นทางนะสอนเอาไว้ให้ฟังไว้นะเดี๋ยววันหนึ่งพิสูจน์ดูนะว่าที่หลวงพ่อพูดเนี่ยจริงหรือไม่จริงไม่ต้องเชื่อถ้าเชื่อคือโง่ถ้าปฏิเสธก็โง่ยิ่งกว่าอยู่นะนั่นโคตรโง่นะคือยังไม่ได้ทดลองไม่ได้พิสูจน์บอกไม่เชื่อลองดูหลวงพ่อไม่ได้บอกให้เชื่อนะหลวงพ่อชวนให้พิสูจน์ดูว่าจริงหรือเปล่าพิสูจน์ง่ายๆง่ายที่สุดเลยนะเวลาใจเราเกิดความอยากขึ้นนะไม่ว่าอยากดีหรืออยากชั่วนะสุขหรือทุกข์สังเกตตัวนี้เลยตัดตรงเข้ามาเล่นตัวนี้เลยเวลาใจเราอยากมีความอยากเกิดขึ้นในขณะนั้นสุขหรือทุกข์ดูตรงนี้เลยนี่โตแล้วเรียนรัดนะวันนี้สอนแบบติวเตอร์หน้ารามนะแบบเฉลยข้อสอบต้องไปทำเอานะไม่ทำไม่รู้เรื่องหรอกถ้าทำแล้วจะรู้เลยที่หลวงพ่อบอกเนี่ยบอกซื่อๆบอกตรงๆไม่ได้ปิดบังนะบอกแบบตรงไปตรงมาอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่าธรรมะของพระพุทธเจ้านะเป็นธรรมะเรียกเอหิปัสสิโกพึงกล่าวกับผู้อื่นว่ามาลองดูเถิดไม่ใช่มาเชื่อมาลองดูแน่จริงก็ลองดูอยากเป็นนายกสุขหรือทุกข์อยากเป็นรัฐมนตรีสุขหรือทุกข์อยากรวยสุขหรือทุกข์อยากมีเมียสวยๆสุขหรือทุกข์อยากเลิกกับเมียสุขหรือทุกข์นะดูไปเลยนะ
อยากกินอยากนอนอยากโน้นอยากเนี่ยดูไปทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีแหละไปดูเอาแล้วต่อไปจะรู้เลยมีอยากก็มีทุกข์นะหมดอยากก็หมดทุกข์มันไปเห็นอย่างนี้นะแล้วต่อไปค่อยเรียนสเต็ปสุดท้ายนะมีจิตก็มีทุกข์นะนั่นตอบโจทย์อยู่ตัวเดียวเลยสุดท้ายจิตก็ปล่อยวางจิตเมื่อจิตปล่อยวางจิตแล้วนะมันไปเข้าไปถึงธาตุชนิดหนึ่งนะมันเป็นธาตุชนิดหนึ่งมันไม่ใช่จิตแบบที่เป็นขันธ์ห้าอีกต่อไปแล้วหลวงปู่ดูลบอกจิตก็ไม่ใช่จิตแต่ก็ไม่ใช่จิตนะหมายถึงไอ้ธาตุตัวเนี้ยธาตุทอธงนะไม่ใช่ธาตุทอทหารเป็นธาตุนะเป็นธาตุที่บริสุทธิ์เพราะว่าถูกซักฟอกด้วยปัญญาแก่รอบแล้วสมเด็จญาณท่านเรียกวิญญาณธาตุตัวนี้ไม่ใช่วิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์ก็คือวิญญาณคือความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่พวกเรามีเนี่ยภาวนานะจนเพิกถอนความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงได้หมดความยึดถือกระทั่งตัวจิตนั่นแหละเราก็จะพบวิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้ธาตุรู้เนี่ยสัมผัสเป็นตัวทรงพระนิพพานไว้สัมผัสพระนิพพานนี่บางองค์ท่านก็เรียกจิตแต่จิตตัวนี้ไม่ใช่จิตอย่างที่เรารู้จักเป็นจิตที่พ้นขันธ์ท่านบอกจิตนั่นแหละทรงพระนิพพานอยู่จิตนั่นแหละทรงธรรมแล้วลึกลงไปอีกก็บอกว่าธรรมนั่นแหละทรงธรรมอยู่เพราะจิตนั่นแหละคือตัวธรรมวิญญาณธาตุตัวนี้คือตัวธรรมทรงธรรมคือพระนิพพานอยู่วันนี้สอนให้นะหลายระดับแต่เริ่มต้นไปดูความอยากเกิดความทุกข์เกิดจริงหรือเปล่าดูตัวนี้ง่ายๆต่อไปตรวจกันบ้านว่าจะสอนง่ายๆนะทำไมสอนยากทุกทีเลยจะโทษพระอาจารย์ก็ละอายใจตัวเองเบอร์หนึ่งรักษาศีลห้าปฏิบัติในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมนั่งเจริญสติตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ทุกวันในระหว่างวันเจริญสติดูกายดูใจทำงานเห็นความโลภโกรธหลงความยึดในอารมณ์ที่ปฏิบัติอยู่ใช้ได้หรือไม่คะใช้ได้นะดีจุดที่ยังพลาดอยู่ขณะนี้จิตไม่ตั้งมั่นดูออกไหมจิตไม่ถึงฐานนะจิตไปข้างนอกลองหายใจสิหายใจเฉยๆอย่าไปยุ่งกับจิตหายใจเลยอย่าแต่งจิตอย่างนั้นอันนั้นแต่งจิตให้เคลิ้มนะไม่แต่งจิตใช้จิตปกติเลยหายใจไปรู้สึกไหมจิตตรงนี้กับตะเกียต่างกันอันนี้ดูออกไหมตะเกียมันจ้าออกไปข้างนอกนะถ้าจิตอยู่ข้างนอกเนี่ยอริยมรรคยังไม่เกิดหรอกสมาธิเนี่ยต้องรวมลงที่จิตและสมาธิรวมลงที่จิตนะสมาธิตัวนี้ที่เป็นสัมมาสมาธินี้ตั้งมั่นถึงจิตจริงๆจะเป็นที่ประชุมเป็นที่รวมขององค์มรรคทั้ง7ที่เหลือนั้นมรรคทั้งหมดจะรวมเป็นอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้น้อมจิตให้ซึมนะไอ้แวบตะกี้เนี้ยไม่น้อมจิตไม่ไปดัดแปลงจิตใช้จิตธรรมดานี่แหละเนี่ยตรงเนี้ยจะไปน้อมให้ซึมลงไปนะที่หลวงพ่อบอกเนี่ยสังเกตเห็นบ้างไหมตรงนี้มันละเอียดมากแล้วนะเพราะเบอร์หนึ่งปฏิบัติมาได้ดีมากๆแล้วนะนี่จะก้าวต่อไปนะอย่าไปทำจิตให้เคลิ้มรู้สึกไปธรรมดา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 อยู่ตรงนี้เนี่ยธรรมดามันอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้หลงไปคิดแล้วนะหลงไปดูว่ามันธรรมดายังไงเป็นอะไรเงี้ยไม่ต้องพยายามจำมันรู้สึกอย่างนั้นแหละรู้สึกไว้นะพอจิตมันมีกำลังตั้งมั่นนะแล้วค่อยเดินวิปัสสนานะมันจะง่ายนะขันธ์มันจะแตกกระจายตัวออกเลยแต่ถ้าไปทำใจเคลิ้มเงี้ยไม่ดีโมหะมันจะแทรกเนี่ยน้อมไปแบบตะเกียะนะถ้าทำเข้าไปตรงตะเกียะนะเดี๋ยวโมหะก็แทรกรู้สึกตัวไว้ธรรมดานะเบอร์สองหลงแล้วรู้พอหลงแล้วจิตไปรู้เองโดยไม่ได้คิดจิตก็มีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาเข้าไปเห็นเกิดดับอยู่2 ขณะจิตก็ตื่นรู้เบิกบานแต่เบิกบานไม่มากและเห็นว่าจิตนี้มีขอบเหมือนกระด้งครอบอยู่ถูกเห็นถูกต้องแล้วหรือไม่ครับเห็นถูกนะแต่จิตมันอาจจะเป็นตอนนี้นะเราฟังหลวงพ่อพูดนะจิตไม่ออกข้างนอกนิดหนึ่งลองปฏิบัติให้หลวงพ่อดูซิเบอร์สองอะจิตมันไม่เข้าที่นะมันจะออกข้างนอกพอน้อมจิตกลับมาดูก็พลิกกลับเข้าข้างในนะมันไม่กลางจริงอะสังเกตไหมพอจะดูเข้ามาข้างในมันพลิกเข้าไปทำใหม่ซิปฏิบัติใหม่อย่าไปบังคับจิตใช้จิตปกติจิตสายไปสายมารู้ว่าจิตมันสายถ้าไปตรงช่องนี้นะมันจะเข้าฌานถอยออกมานิดนึงตรงนี้จิตมันถลำลงไปแล้วรู้สึกไหมถลำลงไปดูเนี่ยคอยรู้ทันอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวมันเข้าที่เองอะมันไปข้างนอกก็รู้มันถลำเข้าข้างในก็รู้นะรู้ทันเรื่อยๆนะที่ภาวนาดีมากๆเลยนะดีเบอร์สามเดินช้าเช้าเย็นดูกายเคลื่อนไหวดูลมหายใจเห็นใจที่ไม่ชอบและอยากให้ความไม่ชอบหายไปรู้ว่าบังคับควรดูกายมากกว่าดูใจหรือไม่คะดูจิตได้อยู่นะอ่านจิตตัวเองออกอยู่แต่เวลาจิตเกิดสภาวะอะไรนะไม่ต้องแก้หรอกรู้อย่างที่มันกำลังเป็นนะรู้ด้วยความเป็นกลางนะไม่ต้องอยากให้มันเป็นกลางด้วยรู้ไปซื่อๆมันเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้นสังเกตไหมว่ามันชอบดูจิตพอจะดูจิตนะจิตมันตื่นขึ้นมามันสว่างขึ้นมาแล้วเราก็อ่านจิตใจของเราไปเรื่อยๆสภาวะอะไรเกิดแล้วยินดีรู้ทันยินร้ายรู้ทันนะคอยรู้ทันตัวนี้ไม่ต้องแก้ยินดีก็รู้ยินร้ายก็รู้เบอร์หนึ่งไปแต่งจิตนะอย่าไปแต่งซึมลงไปงั้นนะนิ่งๆเสียเวลาตั้งมั่นสำคัญกว่าเบอร์สองดูออกอย่างไม่ไหลไปข้างนอกก็ไหลเข้าไปข้างในนะมันยังไม่หยุดไหลนะไม่ต้องสั่งให้หยุดนะมันหยุดเองแหละถ้ารู้ว่าไหลไปเรื่อยๆแล้วมันหยุดเองแหละ
นั่นสมาธิที่แท้จริงเกิดไม่ใช่เพราะเราสั่งให้เกิดนะเบอร์สี่ทำในรูปแบบวันละ 15-30 นาที ในชีวิตประจำวันใช้กายและลมหายใจเป็นวิหารธรรม และคอยตามรู้ตามดูความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้น เห็นจิตเกิดดับได้เองบังคับไม่ได้โลภะโทสะลดลงแต่โมหะไม่ค่อยลดรู้สึกว่าการภาวนาไม่ก้าวหน้าควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรให้มีความเจริญและตอนตายไม่ต้องลงอบายคะภาวนาเรื่อยๆแล้วอย่าอยากดีความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความอยากไม่ใช่เหตุของความพ้นทุกข์นะงั้นรู้ทันไปภาวนาไปปฏิบัติเป็นพุทธบูชาไปเดินมาได้ดีแล้วล่ะถ้าตายด้วยความมีสติไม่ไปอบายหรอกนะไปอบายได้เพราะขาดสติเบอร์ห้าพยายามถือศีล5ให้ได้มากที่สุดและปฏิบัติในรูปแบบเป็นกิจวัตรแต่เนื่องจากเป็นโรคสมาธิสั้นโรคซึมเศร้าและมีความเครียดสูงทำให้ทำสมาธิได้ไม่นานนักมักจะง่วงถ้าฝืนไปก็จะปวดหัวรู้สึกว่าเป็นคนมีกรรมมากคงปฏิบัติให้ดีมากกว่านี้ไม่ได้ขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยครับทำไมจะไม่ได้สินะรู้สึกร่างกายไหมร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายขยับรู้สึกไม่ต้องคิดว่าทำยังไงจะดีนะรู้สึกกายไว้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับจิตหรอกนะเอากายเป็นหลักไว้เลยเบอร์สองตรงนี้สติอ่อนไปนิดนึงนะต่อไปเบอร์หกปฏิบัติโดยเริ่มจากรู้สึกตัวสิ่งไหนชัดก็ดูสิ่งนั้นร่างกายชัดก็ดูร่างกายเกิดเวทนาก็รู้เวทนาเห็นว่าเป็นแค่อาการที่แฝงอยู่ในร่างกายสุขทุกข์ความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นเสมอกันคือทำให้จิตกระเพื่อมสั่นไหวเป็นทุกข์ขณะใดสติไม่มีกำลังก็หลงไปกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นขอคำแนะนำค่ะทำความสงบเข้ามาบ้างนะเจริญปัญญาเก่งแล้วล่ะนะเพิ่มกำลังของสมาธิขึ้นหน่อยทำในรูปแบบนะทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่งเอาอย่างเดียวแล้วก็รู้ทันจิตเคลื่อนแล้วรู้จิตถลำไปเพ่งแล้วรู้อะไรนะทำเรื่อยๆนะทำจิตจะได้มีแรงนี่ปัญญามันล้ำไปแล้วรู้สึกไหมแม้มันสว่างสบายโล่งไปหมดเลยนะนั่นแหละปัญญามันล้ำไปแล้วนะมันจะมีความสุขนะเพลินไปไอ้นั่นก็เข้าใจไอ้นี่ก็รู้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มกำลังของสมาธิขึ้นทำได้ดีนะเบอร์หกเบอร์ห้าก็รู้สึกเฉพาะกายเป็นรู้สึกกายไปกายหายใจก็รู้กายเคลื่อนไหวก็รู้ต่อไปเบอร์เจ็ดนิดหนึ่งเบอร์สองตรงนี้จิตเริ่มซึมลงไปรู้สึกไหมถ้าทำสมาธิแล้วจิตซึมนะถอยออกมารู้สึกกายไหมอย่าให้มันเสื่องซึมลงไปเบอร์เจ็ดภาวนามีสติที่กายในระหว่างวันคอยดูความคิดที่แทรกขึ้นมาเห็นความคิดโทสะเป็นสภาวะเกิดเองไม่มีชื่อไม่มีตัวตนแต่สติไม่คมเหมือนตอนแรกที่ภาวนาเหมือนจะใจเย็นแต่จริงๆโกรธง่ายตอนป่วยทุกข์กายมากใจไม่มีแรงตอนเคลิ้มจะหลับเห็นอกุศลเกิดรีบกำหนดรู้ยังโชคดีที่ภาวนาเป็น
ขอหลวงพ่อแนะนำด้วยค่ะอย่าไปแทรกแซงจิตนะอย่าไปทำจิตให้มันนิ่งๆเฉยๆอย่างนี้ปล่อยให้จิตมันทำงานปกติแล้วมีสติรู้อย่าไปแต่งจิตให้นิ่งๆขึ้นมาดีนะที่รู้ว่าโทสะแรงดีใช้ได้ก็รู้เอามีโทสะก็รู้เอานะพยายามรู้สึกตัวเรื่อยๆไม่รีบเจริญปัญญามากไปนะให้จิตมันตั้งมั่นจริงๆแล้วการเดินปัญญาเนี่ยจะสั้นนิดเดียวเลยตรงนี้จิตยังไม่เข้าฐานดูออกไหมจิตยังไปข้างนอกอยู่ลองกำหนดจิตนะกำหนดตรงท้ายทอยสินึกถึงท้ายทอยรู้สึกไหมเอาละเลิกเรื่องท้ายทอยรู้สึกไหมจิตขณะนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันจิตก่อนหน้านี้นะมันออกข้างนอกนะแล้วมันฟุ้งซ่านไปจิตตรงนี้ยังตั้งมั่นมากกว่าตะกี้ไม่ยากหรอกไม่ต้องท้อใจท้อก็ให้รู้ว่าท้อนะไม่ยากหรอกเห็นไหมจิตมันเบิกบานได้เองเนี่ยถ้าเราไม่ไปแต่งนิ่งๆอยู่ข้างนอกนะมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันความท้อใจก็ผุดขึ้นมาพอรู้ทันความท้อดับปีติก็ผุดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นเองอ่ะจะมีความเปลี่ยนแปลงให้ดูไม่อยู่ข้างนอกมันจะเจือความคิดลงไปการเจริญปัญญาของเบอร์7นะมันเจือความคิดอยู่นะเพราะกำลังสมาธิมันไม่พอคนสุดท้ายเบอร์8เบอร์8เมื่อจิตมันแหวกอาสวะกิเลสและเข้าสู่สภาวะธรรมชาติแล้วจิตมีพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแล้วตอนนี้จิตว่างเฉยมันนิ่งเบาเหมือนจิตมันขี้เกียจพิจารณาตอนนี้จะทำอย่างไรต่อไปในการเดินจิตคะออกมารู้สึกร่างกายไว้นะจิตมันไปติดความสงบความว่างข้างในอยู่ออกมาดูกายไว้เนี่ยร่างกายขยับรู้สึกไปเรื่อยนะเนี่ยเห็นทุกข์เห็นโทษของกายไปนะเดี๋ยวปัญญามันจะแหวกทางเดินต่อไปนะถ้าเข้าไปทางจิตเนี่ยเดี๋ยวไปใหญ่เลยจะว่างๆอย่าติดว่างนะไม่ดีเสียเวลาเก่งนะวันนี้นะตรวจกันบ้านนะหลวงพ่อเหนื่อยนะแต่ละคนนะเก่งๆทั้งนั้นเลยเก่งในทางออกนอก ออกข้างนอกเป็นคนละนิดคนละหน่อยนะเบอร์1ยังแต่งจิตอยู่นะรู้สึกไหมจิตขณะนี้ไม่ใช่จิตธรรมดาจิตธรรมดาคือจิตตอนที่เรายังภาวนาไม่เป็นนะจิตตรงนี้ไม่เหมือนจิตตอนที่ยังเป็นเด็กๆตอนที่ยังไม่ได้ภาวนานะมันมีส่วนที่เกินมานะส่วนที่ผิดธรรมดาอันนี้เราสร้างขึ้นมาด้วยความเห็นว่าการปฏิบัติต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เราเลยสูญเสียจิตธรรมดาไปลองนึกถึงจิตสมัยยังไม่ได้ปฏิบัตินะนึกออกน่าจะรู้เลยว่าเนี่ยมีส่วนที่เออร์เรอร์ขึ้นมาส่วนที่เราแต่งมันขึ้นมาวันนี้เท่านี้นะครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้นะเวลาเห็นใครเขานั่งสมาธิอย่าไปยุ่งกับเขานะปล่อยให้เขานั่งไปไม่งั้นเดี๋ยวเขาเกิดจะบรรลุโสดาตอนนั้นนะไปเรียกเขาพอดีนะโอ้ยบาปตายเลยอย่างคนนั่งสมาธิอยู่นะเวลาเดินนั้นต้องเดินให้เบาเลยอย่าไปเดินให้เขาจิตถอนออกมาอะไรอย่างนี้นะรบกวนสมาธิ
ของคนอื่นเนี่ยอันตรายมากเลยแล้ววิบากมันแรงนะเวลาเขานั่งสมาธิอยู่แล้วเราไปกวนหลุดออกมาเนี่ยพอถึงตาเรานั่งนะจิตจะรวมเนี่ยจะเด้งออกมาเลยบางทีก็ได้ยินเสียงอะไรทั้งไม่มีเสียงอะไรหรอกนะได้ยินเองอะหลอกบางทีจิตมันหลอนขึ้นมาเลยงั้นถ้าเราเห็นใครเขาภาวนาเขาปฏิบัตินะก็อย่าไปยุ่งกับเขาให้เขาทำไปผิดถูกค่อยว่ากันทีหลังเชิญกลับบ้าน